พ่อม่ายลูกติดคนหนึ่งฐานะยากจนหลังจากเมียได้ตายจากไปนานแล้วเขาก็ได้แต่งงานใหม่กับหญิงสาวจากต่างเมืองทั้งสองอยู่กินกันได้ไม่นานนางก็ตั้งท้องและคลอดลูกออกมาเป็นเด็กชายอ้วนจ้ำม่ำหน้าตาน่ารักแม้จะมีลูกชายที่เกิดจากเมียใหม่แต่คนเป็นพ่อก็ไม่ได้หลงลืมความรักที่มีต่อลูกชายจากเมียเก่าของเขาเลี้ยงดูลูกชายทั้งสองคนอย่างเท่าเทียมกันมีอะไรก็แบ่งให้เท่าๆกันผิดกับเมียของเขาที่มักจะคอยเอารัดเอาเปรียบลูกติดสามีอยู่เสมอเวลาสามีไปทำงานนอกบ้านนางก็มักจะใช้ลูกเลี้ยงให้ทำงานบ้านแทนนางและไม่ยอมให้ลูกชายของนางทำงานอะไรเลยวันๆเอาแต่กินและนอนจนทำให้ลูกชายของนางตัวอ้วนกลมปุกลุกและมีนิสัยขี้เกียจไม่หยิบจับงานใดๆทั้งสิ้นนิสัยเหมือนนางไม่มีผิดและนางยังได้สอนลูกชายของนางไม่ให้รักพี่ชายร่วมบิดาอีกด้วยเนื่องจากบ้านของเขาไม่มีที่นาเป็นของตัวเองคนเป็นพ่อจึงต้องออกจากบ้านไปหารับจ้างทำงานนอกบ้านนานๆถึงจะกลับมาบ้านสักทีเมื่อกลับมาเขาก็มักจะมีข้าวของติดไม้ติดมือมาฝากลูกชายทั้งสองอยู่เสมอส่วนลูกชายคนโตนั้นรู้ดีว่าพ่อต้องลำบากแม้แม่เลี้ยงจะเอาเปรียบเขาทุกครั้งสั่งให้เขาทำงานบ้านตักน้ำผ่าฟืนหุงหาอาหารให้นางกับลูกกินเขาก็ไม่เคยบ่นเพราะพ่อสอนอยู่เสมอว่าให้เคารพแม่เลี้ยงและให้รักน้องชายเขาจึงทำงานทุกอย่างด้วยความเต็มใจไม่เคยบ่นจวบจนกระทั่งเขาเริ่มโตขึ้นเป็นหนุ่มผู้เป็นพ่อที่ตรากตรำทำงานหนักร่างกายก็เริ่มทรุดโทรมลงจนกระทั่งป่วยไข้ต้องนอนพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านแม่เลี้ยงจึงออกความคิดว่าให้ลูกชายคนโตออกจากบ้านไปหางานรับจ้างทำเพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูทุกคนในบ้านลูกชายคนโตเห็นว่าพ่อแก่และเจ็บป่วยเขาจึงยอมทำตามคำสั่งแม่เลี้ยงชายหนุ่มจัดแจงห่อข้าวปลาอาหารเท่าที่พอมีและเสื้อผ้าอีกชุดหนึ่งใส่ย่ามแล้วเดินออกจากบ้านไปส่วนแม่เลี้ยงกับลูกชายคนเล็กก็อยู่บ้านสบายๆเหมือนเดิมเพราะนางได้แอบเก็บเงินบางส่วนของสามีเอาไว้ดังนั้นถึงแม้สามีจะไม่ได้ทำงานนางก็ยังมีเงินออกไปซื้อหาอาหารเอามาทำกินเพียงแต่นางขี้เกียจเกินกว่าจะมาดูแลปรนนิบัติคนเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างสามีนางทำแค่หุงข้าวทำกับข้าวแล้วก็เอามาวางไว้ข้างเตียงสามีจากนั้นก็ออกจากบ้านไปยังบ้านเพื่อนเพื่อไปพูดคุยและนินทาคนนั้นคนนี้เป็นที่สนุกปากของนางอยู่ทุกวันแต่ก่อนไปก็ยังสั่งลูกชายตัวอ้วนของนางเอาไว้ว่าให้คอยฟังเสียงพ่อด้วยว่าต้องการอะไรหรือไม่หากพ่อเรียกใช้ก็ให้จัดหาข้าวของให้พ่อทว่าเมื่อแม่เป็นแบบนั้นลูกชายก็ไม่ต่างกันเมื่อแม่ออกจากบ้านไปได้ครู่หนึ่งลูกชายคนเล็กก็รออยู่ในบ้านสักพักจากนั้นก็ออกจากบ้านไปเพื่อไปบ้านเพื่อนและไปดื่มเหล้ายาปลาปิ้งสนุกสนานไปวันๆจนกระทั่งเวลาใกล้ค่ำเขาถึงกลับบ้านมาทำทีเป็นดูแลพ่อนิดหน่อยเพื่อให้แม่เห็นว่าเขาไม่ได้ไปไหนแต่คอยอยู่ดูแลพ่อทั้งวันฝ่ายคนเป็นพ่อที่ได้รับการปฏิบัติเช่นนั้นจากภรรยาและลูกชายคนเล็กก็รู้สึกเสียใจมากและคิดถึงลูกชายคนโตจับใจแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะตัวเองยังป่วยอยู่จึงได้แต่บอกตัวเองให้อดทนและพยายามรักษาร่างกายให้กลับมาแข็งแรงไวๆฝ่ายลูกชายคนโตพอออกจากบ้านก็เดินทางไปเรื่อยๆเพื่อไปยังเมืองใหญ่แห่งหนึ่งหวังจะไปขอรับจ้างทำงานเพื่อจะได้เก็บเงินและซื้อยากลับมารักษาพ่อแต่ยังไม่ทันจะถึงเมืองระหว่างทางเขาก็เจอเกวียนเล่มหนึ่งติดลมอยู่ข้างๆเกวียนเล่มนั้นเป็นชายแก่ที่พยายามดันล้อเกวียนให้พ้นขึ้นจากลมแม้วัว2 ตัวจะพยายามดึงเต็มที่แต่ล้อเกวียนก็ยังไม่หลุดออกจากลมในขณะที่ดวงอาทิตย์ก็เริ่มอ่อนแสงลงพอชายหนุ่มเห็นอย่างนั้นเขาก็รีบเข้าไปอาสาช่วยเหลือท่านลุง
ให้ข้าช่วยเถอะนะลุงขยับไปเถอะชายหนุ่มมีรูปร่างสูงใหญ่กำยำล่ำสันเมื่อเขาเข้าไปดันล้อเกวียนประกอบกับชายชราได้ส่งเสียงเร่งวัวให้ออกแรงดึงไม่นานนักเกวียนก็หลุดขึ้นจากหล่มจนได้ขอบใจมากนะพ่อหนุ่มถ้าไม่ได้พ่อช่วยข้าก็คงจะติดหล่มอยู่ตรงนี้และไม่พ้นต้องนอนค้างอ้างแรมอยู่กลางทางเสียเป็นแน่ชายชราเอ่ยขอบใจชายหนุ่มไม่เป็นไรหรอกท่านลุงข้าเห็นลุงแล้วก็นึกถึงพ่อตัวเองหากพ่อต้องมาเจอปัญหาแบบนี้ข้าก็คงไม่อาจยืนเฉยได้ดอกแล้วเจ้ากำลังจะไปไหนหรือพ่อหนุ่มข้าว่าจะเดินทางเข้าเมืองไปหางานทำนะจ๊ะพ่อของข้าแก่มากและกำลังเจ็บป่วยข้าจะไปหารับจ้างทำงานเอาเงินมาซื้อยาให้พ่อจ้ะถ้าอย่างนั้นก็ดีเลยข้าก็จะเข้าไปในเมืองเหมือนกันเจ้าขึ้นเกวียนมากับข้าเถอะจะได้ไม่ต้องเดินให้เหนื่อยชายชราเอ่ยชวนชายหนุ่มจึงยกมือไหว้ขอบคุณชายชราแล้วก็ขึ้นเกวียนไปด้วยวัวลากเกวียนไปเรื่อยๆผ่านป่าละเมาะแห่งนั้นไปอย่างปลอดภัยโดยที่ชายชราและชายหนุ่มไม่รู้เลยว่าข้างหลังพุ่มไม้หนานั้นมีโจร3 คนแอบมองดูอยู่พวกโจรต่างบ่นอย่างหัวเสียที่ชายชรารอดพ้นจากหลุมที่พวกเขาขุดไปได้ไม่อย่างนั้นพวกเขาก็คงได้ปล้นเอาทรัพย์สินของชายชรามาแล้วเหล่าโจรจึงได้แต่มองตามเกวียนไปอย่างเสียดายและเจ็บใจเมื่อเกวียนมาถึงในเมืองชายชราก็บังคับเกวียนไปที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งเป็นร้านขายยาสมุนไพรชายหนุ่มถึงได้รู้ว่าชายชราที่เขาช่วยมานี้เป็นถึงหมอสมุนไพรประจำเมืองข้ากำลังต้องการคนช่วยงานพอดีเจ้าจงมาช่วยงานที่ร้านข้าเถิดนะพ่อหนุ่มแล้วข้าจะจ่ายค่าแรงให้เจ้าอย่างดีรวมถึงจะจ่ายยาให้ไปรักษาพ่อของเจ้าด้วยชายชราเอ่ยอย่างนั้นชายหนุ่มก็รีบยกมือไหว้ปลกเป็นการขอบคุณมากจากท่านลุงนับจากวันนั้นชายหนุ่มก็อยู่เป็นคนงานในร้านสมุนไพรแห่งนั้นเขาช่วยงานทุกอย่างที่หมอสมุนไพรชราคนนี้สั่งเขาไม่เคยเกี่ยงงานหนักเบาจึงทำให้ชายชราชอบนิสัยของเขามากรวมถึงลูกสาวของหมอสมุนไพรก็แอบชื่นชอบชายหนุ่มเช่นกันระหว่างที่ทำงานอยู่กับหมอชราชายหนุ่มได้กินอยู่อย่างดีได้เสื้อผ้าใหม่ๆสะอาดใส่จึงทำให้เขาดูไม่เหมือนชายที่มาจากครอบครัวยากจนเลยสักนิดเมื่อทำงานอยู่ที่บ้านของหมอได้พักหนึ่งเขาก็อยากกลับไปเยี่ยมพ่อจึงเอ่ยปากขอลางานหมอชราจึงได้จ่ายค่าแรงให้เขาเต็มจำนวนและยังจ่ายยาสมุนไพรไปให้เขาอีกด้วยเพื่อรักษาอาการเจ็บป่วยของพ่อทั้งยังได้ให้ม้าแก่เขาเพื่อขี่กลับบ้านจะได้ทำให้ถึงบ้านเร็วขึ้นไม่ต้องเดินให้เหนื่อยแรงเหมือนตอนที่ได้เจอชายหนุ่มครั้งแรกจากนั้นชายหนุ่มก็ร่ำลาหมอชรากับลูกสาวแล้วขี่ม้าออกตระเวนหาซื้อข้าวปลาอาหารแห้งกับเสื้อผ้าไปฝากพ่อแม่เลี้ยงและน้องชายแล้วก็เดินทางออกจากเมืองเพื่อกลับไปยังบ้านของตนเมื่อกลับมาถึงบ้านเขาไม่พบใครที่หน้ากระท่อมเลยสักคนจึงเดินเข้าไปในบ้านก็เห็นว่าพ่อนอนอยู่บนแคร่ไม้เพียงลำพังรูปร่างผอมโซแทบจะเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกเขานึกสงสารพ่อจับใจและรีบเข้าไปกราบพ่อจ๋าข้ากลับมาแล้วทำไมพ่อถึงมีสภาพเช่นนี้ชายผู้เป็นพ่อไม่มีแรงจะพูดอะไรนอกจากร้องไห้และยกมือขึ้นลูบหน้าลูกชายคนโตด้วยความดีใจชายหนุ่มจึงรีบพยุงพ่อให้ลุกขึ้นนั่งพิงข้างฝาบ้านแล้วรีบไปหุงหาอาหารจากข้าวสารอาหารแห้งที่เขาซื้อติดมาด้วยเมื่อตอนออกจากเมืองเมื่อปรุงอาหารเสร็จชายหนุ่มก็จัดการต้มยาตามที่หมอสมุนไพรเคยสอนเขามาจากนั้นชายหนุ่มก็ตักอาหารและเทยาใส่ถ้วยมาป้อนพ่อของเขานี่แม่กับน้องเขาไปไหนกันหมดหรือพ่อถึงได้ไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนพ่อเลยสักคนชายหนุ่มเอ่ยถามหลังจากเช็ดเนื้อเช็ดตัวและเปลี่ยนเสื้อผ้าให้พ่อจนเสร็จเรียบร้อยทำให้พ่อดูดีขึ้นกว่าตอนแรกที่เขาเห็นมากแม้ร่างกายจะสู้ผอมลงมากก็ตาม
จากนั้นแม่เลี้ยงกับน้องชายก็กลับมาถึงบ้านพร้อมๆกันทั้งสองดูตกใจมากที่เห็นเขานั่งอยู่กับพ่ออ้าวนั่นกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะลูกแม่เลี้ยงทำเป็นเสียงอ่อนเสียงหวานเดินเข้ามาลูบแขนชายหนุ่มด้วยความเอ็นดูส่วนน้องชายตัวอ้วนก็รีบเดินเข้ามาหาพี่ม้าที่ผูกอยู่คนต้นไม้หน้าบ้านนั้นของพี่เหรอพี่ไปได้มาได้ยังไงแล้วดูสิเสื้อผ้าพี่ใหม่เอี่ยมเลยผิวพรรณก็ดีไม่เหมือนคนไปทำงานรับจ้างเลยจริงด้วยลูกเล่าให้แม่ฟังหน่อยได้ไหมว่าลูกไปทำงานที่ไหนถึงได้ดูดีขนาดนี้ชายหนุ่มไม่ได้นึกรังเกียจแม่เลี้ยงกับน้องชายจะมีก็แค่รู้สึกไม่พอใจนิดหน่อยที่ทั้งสองไม่ดูแลพ่อเท่านั้นเพราะอย่างไรเสียแม่เลี้ยงก็ดูแลเขามาตั้งแต่เด็กส่วนน้องชายตัวอ้วนของเขานั้นถึงจะขี้เกียจไม่ช่วยทำงานแต่ก็ยังเป็นน้องชายร่วมสายเลือดเขาจึงเอ่ยปากเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟังว่าเขาไปอาสาช่วยเหลือชายชราคนหนึ่งจากนั้นจึงได้ไปเป็นลูกจ้างที่บ้านของชายชราผู้นั้นแล้วก็ได้ค่าจ้างงดงามรวมถึงมีอาหารดีๆกินมีเสื้อผ้าใหม่ๆสวมใส่และยังได้ม้ามาด้วยแถมหมอสมุนไพรกับลูกสาวของหมอก็ดีกับเขามากด้วยพอแม่เลี้ยงได้ฟังก็หูผึ่งรีบคิดแผนการทันทีคืนนั้นหลังจากกินข้าวกินปลาและแยกย้ายกันแล้วแม่เลี้ยงก็เรียกลูกชายคนเล็กมาคุยด้วยทันทีแกเห็นไหมว่าพี่ของแกมันได้ดิบได้ดีขนาดไหนมีเสื้อผ้าดีๆใส่มีเงินทองแล้วดีไม่ดีมันอาจจะได้แต่งงานกับลูกหมอสมุนไพรด้วยนะแม่ว่าแกต้องออกจากบ้านไปบ้างแล้วแกจะได้มีโอกาสดีๆแบบพี่ของแกบ้างไงไม่เอาหรอกแม่ข้าอยู่บ้านดีกว่าข้าขี้เกียจแม่ก็รู้ลูกชายแย้งขึ้นทันทีคนเป็นแม่เลยตบหัวเขาไปอย่างแรงนี่แน่อีลูกโง่ขี้เกียจแล้วยังโง่อีกคิดสิว่าถ้าแกได้ไปเป็นลูกจ้างร้านสมุนไพรแทนพี่แกหรือแกเกิดได้ช่วยเหลือคนอื่นขึ้นมาแกจะโชคดีแค่ไหนโอ้ยแม่พูดดีๆก็ได้ทำไมต้องตีฉันด้วยลูกชายตัวอ้วนร้องเสียงอ่อยและไม่กล้าเถียงแม่อีกเขายอมทำตามแผนการของแม่แต่โดยดีวันรุ่งขึ้นเมื่อนางตื่นมาเห็นลูกของสามีกำลังปรนนิบัติพ่อนางก็รีบเข้ามาช่วยเหลือเขาทันทีแล้วก็พูดตามแผนที่นางวางเอาไว้ลูกมาอยู่บ้านอย่างนี้แม่ก็ดีใจน้องเจ้ามันไม่ได้เรื่องตัวอ้วนตุตะทำอะไรก็ไม่เก่งเหมือนเจ้าแม่ว่าเจ้าอยู่ปรนนิบัติพ่อให้หายดีก่อนแล้วค่อยกลับไปทำงานดีไหมจะดีหรือแม่ชายหนุ่มเอ่ยถามพอแม่เลี้ยงเห็นว่าเข้าทางนางแล้วนางเลยรีบส่งเสริมดีสิลูกให้น้องของเจ้าไปทำงานบ้างมันจะได้เลิกขี้เกียจนางหาเหตุผลมาหว่านล้อมจนชายหนุ่มยอมทำตามจากนั้นนางก็รีบไปบอกให้ลูกชายออกจากบ้านฝ่ายลูกชายคนเล็กก็อยากหล่อรีบหาเสื้อผ้าใหม่ๆของพี่ชายมาใส่ทั้งยังขี่ม้าของพี่มาด้วยพอออกจากบ้านมาพร้อมกับเสบียงก็เดินทางไปตามทางที่พี่ชายบอกเมื่อเดินทางมาจนถึงชายป่าละเมาะเขาก็เห็นคน3 คนกำลังขุดหลุมกันอยู่เขานึกถึงคำพูดของแม่ว่าให้อาสาช่วยทุกคนเพื่อจะโชคดีอย่างพี่ชายบ้างเขาจึงไม่รอช้ารีบลงจากหลังม้าไปอาสาช่วยเหลือทั้ง3 คนนั้นทันทีทั้ง3 คนนั้นก็คือโจรที่กำลังวางแผนจะออกปล้นกองเกวียนอยู่นั่นเองพวกมันกำลังช่วยกันขุดหลุมทว่ายังไม่มีเกวียนของพ่อค้าคนใดผ่านมาเลยสักคนพอเห็นชายหนุ่มรูปร่างอ้วนท้วนใส่เสื้อผ้าใหม่และมีม้าตัวงามพ่วงพีมันก็นึกว่าเขาเป็นลูกคนรวยจึงหันมามองหน้ากันแล้วล่อหลอกชายหนุ่มเอาไปเป็นตัวประกันทันทีพวกมันมัดชายหนุ่มเอาผ้าปิดตาแล้วจูงม้ากับลากตัวชายหนุ่มไปยังที่หลบซ่อนของพวกมันชายหนุ่มตัวอ้วนพยายามอ้อนวอนบอกว่าเขาไม่ได้เป็นลูกคนรวย
แต่พวกโจรก็ไม่เชื่อพากันเคี่ยนตีให้เขาเลิกโกหกเขาได้แต่ร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดโอ้ยอย่าตีข้าเลยข้าไม่ใช่ลูกคนรวยที่ไหนดอกเชื่อข้าเถอะแต่พวกโจรก็ไม่เชื่อและยังจับเขามัดอยู่อย่างนั้นหลังจากนั้นพวกโจรต่างลอบไปปิดประกาศว่ามีคนโดนจับเป็นตัวประกันพร้อมทั้งบอกลักษณะว่ารูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรใครเป็นญาติก็ขอให้นำเงินไปไถ่ตัวเสียโดยนัดจุดจ่ายเงินค่าไถ่เป็นดิบดีทว่าจนแล้วจนรอดก็ยังไม่มีใครมาไถ่ตัวชายหนุ่มระหว่างนั้นพวกโจรก็บังคับให้เขาทำงานหุงหาอาหารตักน้ำตักท่าให้พวกโจรใช้จากที่ไม่เคยทำงานหนักก็ต้องทำทุกอย่างหากทำงานไม่ได้เรื่องก็โดนเฆี่ยนตีชายหนุ่มเจ็บปวดทรมานมากอยากจะกลับบ้านไปหาพ่อแม่กับพี่ชายจนกระทั่งวันหนึ่งพวกโจรก็เห็นว่าเสบียงที่ได้มาจากการปล้นคราวก่อนใกล้จะหมดลงเต็มทีจึงพากันไปดักปล้นนักเดินทางอีกชายหนุ่มอาศัยจังหวะที่พวกโจรไม่อยู่ลักลอบหนีออกมาจนได้ด้วยความที่ไม่ค่อยได้กินอะไรทำให้เขาตัวผอมลงกว่าเดิมจึงสามารถหลบหนีออกมาจากรังโจรด้วยความคล่องแคล่วได้สำเร็จเมื่อพวกโจรกลับมาก็ไม่พบเขาแล้วพอชายหนุ่มกลับมาถึงหมู่บ้านเล็กๆของตนก็รีบวิ่งกลับบ้านด้วยความดีใจเหมือนได้เกิดใหม่เขาตะโกนร้องเรียกแม่ก่อนที่ตัวจะถึงบ้านเสียอีกฝ่ายแม่เลี้ยงพอได้ยินเสียงลูกก็รีบออกมาต้อนรับทันทีคิดว่าลูกจะมั่งมีสีสุขกลับมาเหมือนลูกเลี้ยงทว่ากลับพบว่าลูกชายของนางผอมโซเนื้อตัวมีแต่รอยโดนเฆี่ยนตีนางรีบไปพยุงตัวเขาเข้าบ้านและสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นชายหนุ่มเล่าให้ทุกคนฟังพ่อกับพี่ชายได้แต่เวทนาเขาส่วนแม่ของเขาก็เสียใจมากที่ส่งลูกไปลำบากตอนนั้นพ่อได้กลับมามีเรี่ยวแรงและแข็งแรงเหมือนเดิมแล้วจึงได้สั่งสอนเมียของตนว่าที่เป็นอย่างนี้เพราะนางอิจฉาลูกติดของเขานั่นเองถึงได้ทำให้ลูกของตนต้องไปตกที่นั่งลำบากถือเป็นผลกรรมที่นางทำกับลูกเลี้ยงนางสำนึกได้ก็รีบเอ่ยขอโทษสามีและลูกเลี้ยงพร้อมทั้งรับปากว่าจะไม่ทำตัวไม่ดีอย่างนี้อีกแล้วพอชายหนุ่มที่เป็นลูกติดได้ฟังก็เอ่ยให้อภัยจากนั้นเขาก็พาทุกคนเข้าไปอยู่ในเมืองเพื่อที่เขาจะได้ทำงานที่ร้านขายยาสมุนไพรได้สะดวกและทุกคนในครอบครัวก็จะได้อยู่กันพร้อมหน้าคอยช่วยเหลือดูแลกันต่อไป